คนิคที่คุ้นเคยของเราอีกครั้งนะครับนั่นก็คือดีมานด์ซัพพลายโซนนั่นเองหลายคนเนี่ยประมาทดีมานด์ซัพพลายของผมมากๆเลยนะครับว่ามันมันไม่แม่นมันไม่ถูกมันไม่ใช่มันไม่อย่างนั้นมันไม่อย่างนี้นี่ได้อีกคือกิโมจิแต่วันนี้ผมจะมาทำให้ดูเลยว่าดีมานด์ซัพพลายของผมนั้นมันโคตรจะแม่นอภิมหาของแม่นของอภิมหาแม่นเลยละทีเดียวเชียวนะฮะผมก็เลยทำการรัวไม้เข้าไปตรงนี้ประมาณ 0.09 นะจ๊ะไม่รู้ว่ากดไปกี่ไม้นะครับแต่ก็กดไปเยอะอยู่เหมือนกันเลยครับอีนอแตรดและพอเข้าออเดอร์เสร็จเนี่ยผมก็เลยทำการตั้ง TP ทีพงอะไรให้เรียบร้อยเลยละครับและหลังจากนั้นผมก็ทำการปิดกราฟไปเลยจ้าและพอเปิดกราฟมาอีกทีตอนนี้มันได้บวกมาประมาณ800กว่าเหรียญนะครับแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดความโลภของผมได้นะครับเพราะว่าของผมนั้นเขาจะโลภมากนิดนึงนะจ๊ะก็เลยหวังว่ากราฟเนี่ยมันจะทำการลงต่อไปก็เลยทำการถืออีกและจนรอดผมก็เปิดกราฟมาอีกทีโอนมันขึ้นมาเทสโซนข้างบนเรียบร้อยแล้วครับผมก็ยังความโลภไม่พอนะจ๊ะก็เลยทำการเพิ่มออเดอร์เข้าไปอีกสับเข้าไปรัวๆเลยละจ๊ะจนพอผมเปิดกราฟมาอีกทีตอนนี้มันได้ทำการเอาแจ้งเตือนแบตบำบัดจะหมดแล้วไม่ใช่โจนบาร้านตอนนี้มันได้ติดลบไปแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังเหลือออเดอร์ของผมไว้เลยทำการเก็บไปก่อนนะจ๊ะสุดท้ายขาดทุนจ้า